บทที่ 4 ไฟนรกเสียงกลองยาวจากวัดดังแว่วมาจากปลายหมู่บ้านในเช้าตรู่ของวันโกนแต่ไม่สามารถกลบเสียงกระซิบของชาวบ้านได้เลยชาวบ้านต่างพูดกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าสัตว์เลี้ยงที่หายไปศพวัวควายที่ถูกคว้านเครื่องในอย่างน่าสยดสยองและแสงประหลาดที่ลอยออกจากบ้านยายคำในคืนเดือนแรมถึงเวลาต้องทำอะไรสักอย่างแล้วลุงปันประกาศเสียงกร้าวกลางลานวัดพวกเราจะปล่อยให้มันอยู่ต่อไปอีกไม่ได้หลังการถกเถียงไม่นานชาวบ้านหลายคนก็ตกลงใจรวมกลุ่มกันในคืนถัดมาบางคนถือปืนบางคนถือไฟฉายบางคนคล้องผ้ายันและเครื่องรางไว้รอบคอเพื่อความอุ่นใจทุกคนต่างรู้ดีว่าคืนนี้อาจเป็นคืนสุดท้ายของความเงียบงันที่หลอกหลอนหมู่บ้านมานานคืนนี้พวกเขาจะไปบ้านยายคำกันป้าพูดเสียงแผ่วเบาเมื่อฟ้าสีดำคลี่คลุมทั่วหมู่บ้านกลุ่มชาวบ้านก็เริ่มเคลื่อนไปยังบ้านของยายคำพร้อมแสงไฟจากคบเพลิงที่ลุกโชนเหมือนความแค้นที่สะสมมาเป็นปีเสียงสวดเบาๆดังขึ้นจากพระที่มาร่วมด้วยทันใดนั้นแสงแดงวาบขึ้นจากหน้าต่างบ้านยายคำตามมาด้วยเสียงแหลมยาวสะท้านฟ้าร่างเรืองแสงของผีกระสือลอยพุ่งออกจากหน้าต่างพร้อมเสียงกรีดร้องอันน่าสยดสยองยิงมันใครบางคนตะโกนเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดพร้อมกับคบเพลิงที่ปาใส่ตัวกระสือเปลวไฟสว่างวาบไปทั่วฟ้าร่างกระสือดิ้นทุรนทุรายกลางอากาศก่อนจะตกลงมากระแทกพื้นกลิ้งไปยังขอบรั้วแล้วก็ค่อยๆหายวับไปในพุ่มไม้บ้านยายคำเริ่มลุกเป็นไฟควันดำลอยสูงราวกับพูดผีที่กำลังสลายตัวชาวบ้านไม่มีใครกล้าเข้าไปดับไฟต่างพากันยืนเงียบด้วยความตกตะลึงเมื่อทุกอย่างสงบลงเหลือเพียงเท่าฐานและความว่างเปล่าที่ยากจะอธิบายออมหันไปมองป้าจบแล้วหรอคะมันเพิ่งเริ่มต้น